ยังไม่ทันเดินเลยเราลงไปทิ้งที่ไหนอะเนี่ยคือสีแบบใบไม้ที่ร่วงกับสีขนเขาคือแบบมันเข้ากันมากงงมากเลยอยู่ดีๆก็อะไรเนี่ยมาเจอที่สวยมากที่นิวก็ไปขอสวนรุ่นนี้อะวันนี้ขับรถอย่างยาวนานประมาณ10 ชั่วโมงได้นะคะก็ขับรถจากซีแอตเทิลไปถึงทวินฟอร์ค่ะไกลมากจริงๆตอนนี้ของก็คือเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะเดินทางอยู่2 คนแต่ของนี่คือเยอะเหมือนแบบว่าเดินทางกันแบบอยู่ได้3 เดือนนะเอาจริงๆคือไม่รู้เสื้อผ้าเนี่ยเวลาขับรถที่ไรเพชรเอาของมาเยอะเกินความจำเป็นทุกทีแล้วก็ซื้อของแล้วก็ซื้อของรถเรากลายเป็นรถสปอร์ตไปแล้วเดี๋ยวเจอกันทวินฟอร์นะคะต่อด้วยซอลเลกซิตี้เป็นการพักระหว่างทาง2 คืนเพื่อที่จะไปดูใบไม้เปลี่ยนสีที่โคโลราโดไปค่ะไปไหนคะทวินฟอร์I lose my breath whenever I see you. You stole my heart. What is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. อยู่ดีๆก็มาโผล่ที่ Salt Lake City ค่ะ ยูทาห์เพราะว่าเราตัดสินใจที่จะเลื่อนการเดินทางออกไปอีก1 วันเพราะเราขับรถไม่ไหว เมื่อวานจากที่เราขับมาจากซีแอตเทิลมาทวินฟอร์เกือบ12 ชั่วโมงเนาะ ใช่เพราะว่าเราแอบไปแวะที่ โอเรกอนเพราะว่าเราคิดถึงการใช้จ่ายที่ไม่ต้องเสียแท็ก จริงๆเราต้องถึงไอดาโฮทวินฟอร์ประมาณ3 ทุ่มใช่ป่ะแต่เราถึงแบบเที่ยงคืนตี 1อะ เพราะว่าไม่เราลืมไปว่าเวลามันเร็วกว่าชั่วโมงนึงทำให้เหมือนเราเสียเวลาไปชั่วโมงนึงทำให้แบบกว่าจะได้นอนก็เกือบตี 3วันนี้ก็ตื่นมา11 โมงแล้วก็แบบไม่ไหวแล้ว ก็เลยขับมาสัก3 ชั่วโมงอยู่ที่ซอลเลกซิตี้นะคะแล้วก็นี่ค่ะมากินว้าวกินดีกว่า ร้านนี้เราชอบมาก นี่ก็คือพี่มิวเคยอยู่ที่นี่มาก่อนนะคะพี่มิวก็เลยพาทัวร์ดูดีมากอ่ะชื่อว่า Brook Belgian Bistro อ๋อรถถอยไม่รู้ว่าเสียงอะไรSalt Lake City ก็จะดังเรื่องศาสนาศาสนาคริสต์ลัทธิมอร์มอน อันนี้ก็คือเป็นตึกออฟฟิศของเขา ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน State Street ถนนเส้นนี้ตรงขึ้นไปเป็น City Hall แล้วก็ด้านหลังของเราก็ตรงไปแบบเหมือนเป็นถนนเส้นที่ยาวมาก เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนว่าแบบมองลงมาแล้วถนนนี้มันยาวขนาดไหน เราไปหาดูกันได้ว่าลัทธิมอร์มอนเป็นยังไง คนส่วนมากจะรู้ก็คือจะไม่กินกาแฟไม่กินคาเฟอีนไม่กินแบบเครื่องดื่มชูกำลังอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวก็จะมีลูกเยอะประมาณนั้นแล้วก็ต้องมีห้องใต้ดินใช่ไหมใช่มีห้องใต้ดินที่บ้านเพราะว่าจะเก็บพวกอาหารกระป๋องไว้ในวันที่ถ้าโลกแตกอย่างเงี้ยนาทีนี้หรือว่าครอบครัวก็จะได้มีอะไรกินในตอนนั้นประมาณนั้นแต่ว่าลึกๆแล้วเราก็ไม่ได้รู้ลึกมากเรารู้ว่าแค่ผิวเผินอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครสนใจโอเคค่ะทุกคนเพชรขออธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของมอร์มอนหน่อยนะคะชื่ออย่างเป็นทางการของเขาอะชื่อว่า Church of the Latter-day Saints นะคะเราอาจจะเรียกสั้นๆว่า LDS หรือว่ามอร์มอนนั่นเองผู้ก่อตั้งเนี่ยชื่อว่าโจเซฟสมิธในปี 1820 ปัจจุบันน่ะก็ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่นะคะเพราะว่ามอร์มอนเนี่ยบอกว่าตัวเองเป็นคริสเตียนแต่ว่าคริสเตียนเนี่ยบอกว่ามอร์มอนอะเป็นเพียงลัทธิเท่านั้นนะคะและมอร์มอนเนี่ยเขาก็มีคัมภีร์เป็นของตัวเองอีกด้วยโดยถ้าใครนะคะที่เป็นชาวมอร์มอนแล้วเนี่ยเขาก็จะห้ามดื่มกาแฟชาแอลกอฮอล์ห้ามใช้สารเสพติดต่างๆนะคะและจะต้องมีห้องเก็บของในบ้านในกรณีเกิดภัยพิบัติน้ำไม่ไหล
รือเกิดไฟไหม้ไฟไม่ติดนะคะเขาก็จะต้องมีห้องที่เก็บพวกอาหารกระป๋องน้ำสะอาดหรือเครื่องปั่นไฟฉุกเฉินของใช้จำเป็นต่างๆนะคะเพื่อให้เขาดำรงชีวิตผ่านไปได้นะคะในช่วงที่เกิดภัยพิบัติและเมื่อก่อนเนี่ยเขาสามารถมีภรรยาได้หลายคนอีกด้วยคุณโจเซฟสมิธเนี่ยเขามีภรรยาถึง40คนเลยโดยที่คนที่อายุน้อยที่สุดเนี่ยอายุเพียงแค่14 ปีเท่านั้นแต่ปัจจุบันห้ามแล้วนะคะทุกคนตามกฎก็คือมีภรรยาได้แค่คนเดียวเท่านั้นค่ะเฮดควอเตอร์ของมอร์มอนเนี่ยก็จะอยู่ที่ซอลต์เลคซิตี้รัฐยูทาห์ที่เราอยู่กันที่นี่เองนะคะโดยเขาก็มีการเผยแพร่เนี่ยไปทั่วโลกเลยที่ไทยก็มีเหมือนกันนะคะถ้าเราเดินไปตามถนนเนี่ยอาจจะเคยเจอฝรั่งนะคะที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวแขนสั้นผูกเนคไทเนี่ยมาชวนให้เราไปเรียนภาษาอังกฤษหรือไปทำกิจกรรมเล่นดนตรีต่างๆที่โบสถ์ของเขานะคะก็จะเป็นวิธีการเผยแพร่ศาสนาของเขาอย่างหนึ่งอีกด้วยอันนี้คือเรากำลังขึ้นไปที่ Capitol Hill สวยจังเลยอะ City Hall แล้วสองข้างทางนี้ก็คือเป็นบ้านคน ดูดีมากอย่างกับอยู่ยุโรปโอ้ State of Utah ที่นี่คือเป็นเมืองหลวงของยูทาห์ด้วยไหม ใช่ใช่ ก็คือเป็นเมืองหลวงของทั้งยูทาห์แล้วก็ของศาสนาลัทธิมอร์มอน ใช่ใช่ State of Utah ที่ City Hall วิสวยว่ะพี่ ดูดิ มาอยู่ที่นี่นานแค่ไหนนะตอนนั้น อันนั้นประมาณ 8-9 เดือนค่ะ เราได้มีโอกาสไปแบบเข้าโบสถ์กับลัทธิมอร์มอนไหม คือเราไม่ได้เข้าโบสถ์กับเขาแต่ว่าคือเราอยู่กับครอบครัวเป็นโฮสต์แฟมิลี่อ่ะที่เป็นลัทธินี้เราก็ได้มีเห็นห้องใต้ดินเขาว่าเขามีของแบบพวกอาหารกระป๋องอยู่ในห้องนั้นจริงๆ ก็คือเตรียมพร้อม ใช่เขาก็มีลูกประมาณ 4-5 คน เฮ้ยหรือเราก็เป็นมอร์มอนว่ะเพราะเราพี่น้อง4 คน แต่เราไม่มีห้องใต้ดินที่บ้านนะเว้ย คือถ้าให้คิดภาพอะก็จะคิดถึงเรื่อง Orange is the New Black อะคนที่ชื่อฟราดาใช่ไหมฟราดาหรือเฟรดานั่นแหละที่เขาติดอยู่ในคุกแต่ว่าเขาก็จะแบบมีห้องใต้ดินของตัวเองแล้วก็เหมือนเอาตัวรอดได้ถ้าสมมติว่าโลกแตกเมื่อไหร่เขาจะเป็นผู้สร้างโลกขึ้นมาใหม่ใช่ไหมเห็นปะมองไปเห็นปะว่าถนนเนี่ยมันตรงยาวไปขนาดนั้นอะยาวมากอะใช่แล้วตึกนี้ก็คือสำนักงานของมอร์มอนใช่เป็นลัทธิที่รวยมากเขาก็คงจะอย่างนั้นตึกใหญ่มากตึกใหญ่มากที่นี่ห้างจะปิดวันอาทิตย์นะ City Creek เนี่ยเป็นห้างของคนมอร์มอนเขาก็จะปิดห้างสรรพสินค้าวันอาทิตย์อะวันอาทิตย์ร้านอาหารอะไรที่นี่ก็จะปิดเยอะมากเพราะเขาจะไปโบสถ์กันใช่ไหมถือเป็นวันพักผ่อนใช่แต่ร้านอาหารไทยถ้าไม่ใช่มอร์มอนหรือทั่วๆไปก็เปิดปกติร้านจีนร้านอะไรอย่างเงี้ยก็เปิดปกติตอนแรกที่ได้ยินเขาว่าซอลต์เลคซิตี้คิดว่าต้องเป็นแบบทะเลสาบเกลือกลางเมืองหรืออะไรแบบนี้แต่เมืองก็มีที่เป็นเหมือนนาเกลือใช่ป่ะใช่เป็นแบบทะเลเกลือน่าจะเป็นที่มาจากอย่างนั้นนะคะเลยชื่อซอลต์เลคซิตี้แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เจอนาเกลือหรืออะไรเลยเจอแต่เมืองสวยๆบ้านหลังใหญ่ๆถนนสะอาดอ่ะเหมือนพอพูดถึงซอลต์เลคซิตี้เขาจะแบบมอร์มอนอยู่จะมาหามอร์มอนอยู่จะมาเปลี่ยนเป็นมอร์มอนหรอแล้วก็แบบมอร์มอนคืออะไรอ่ะไม่รู้อ่ะYou're in all of my dreams, whether I'm awake or I'm asleep. My love ain't going anywhere, babe. I'm in this way too deep. ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะตอนนี้เราอยู่ที่ 11 Avenue Park ค่ะเป็นสวนมองไปเห็นสนามเห็นรันเวย์เห็นเครื่องบินกำลังจะเทคออฟไหนมองไปดิจริงๆข้างล่างมันแบบมันแฟลตไปหมดเลยเป็นพื้นราบแล้วเราก็ขึ้นมาบนฮิลนิดนึงเราก็จะมองเห็นวิวลงไปง่ายมากเลยที่นี้ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วทุกคนดูข้างหลังเวทดิสวยมากอ่ะเขาบอกว่าที่ยูทาห์นะคะปีนี้คือแบบสวยที่สุดสีเยอะที่สุดเราไม่ได้ตั้งใจจะมาแต่เราได้มาเจอสิ่งนี้ไม่ดีใจมากเลยอ่ะจริงๆคือระหว่างทางที่ขับมาหลายลูกคือแบบเป็นภูเขาเป็นสีแดงไปแล้วนะแต่ว่าเนี่ยก็วันนี้แสงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็พรุ่งนี้ซันนี่เดี๋ยวจะรีบตื่นแต่เช้าแล้วแบบก่อนไปโคโลราโดอ่ะจะคิดว่าจะกลับมาถ่ายอีกรอบระหว่างทางตรงนี้มีลำธารด้วยเดี๋ยวลงไปดูกันปิดประตูได้ปิดประตูด้วยส่วนคนนี้เปลี่ยนชุดแล้วเปลี่ยนตอนไหนเปลี่ยนตรงไหนวะหลังรถเหรอเปลี่ยนหลังรถเหรอThere's a party downtown, someone said that you're coming by.
ที่ไหน I regret what I said, didn't mean it. Yeah, believe me, I guess I'll take it back. There's a party downtown, someone said that you're coming by. I know that summer was a big mistake. งงมากเลยอยู่ดีๆก็อะไรเนี่ย มาเจอที่นี่สวยมากพี่นิวก็ไม่บอกก่อนว่ามันมีอ่ะ จริงๆแล้วว่าซอลต์เลคซิตี้อ่ะหรือว่ายูทาห์มันมีอะไรสวยมากๆแต่ด้วยความที่มันเหมือนจะไม่ค่อยมีชื่อพูดถึงแล้วก็แบบว่าไปเป็นในทางอื่นมากกว่าใช่ไหมแล้วมันก็อยู่แบบกลางๆประเทศอะไรอย่างเงี้ยคนก็ไม่ค่อยมาพอพาเพชรมาแค่วันเดียว ตอนนี้เพชรตัดสินใจจะอยู่ต่อ ไม่ใช่วันเดียวครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราขอโทรหาคุณลุงเราก่อนว่าเราสามารถไปหาเขาเลทอีกวันหนึ่งได้ไหม ได้เพราะว่าถ้างั้นพรุ่งนี้ก็ได้ชิลแถวนี้ต่ออะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรให้ดูเยอะมากที่นี่จริงๆ ช็อป มันเป็นแบบเมืองที่ถ้าสมมติว่าชอบเกี่ยวกับ outdoor activities คือที่เนี่ยมีเยอะมากคือทั้ง hiking แล้วก็ snow ที่นี่ที่ Park City อ่ะคือเป็น snow ที่ดีที่สุดในโลกตอนที่แข่งโอลิมปิกเมื่อกี่ปีไม่รู้จำไม่ได้คือเป็นที่ที่เขามาแข่ง snow กันที่นี่ เพราะว่าด้วยความที่เมืองอ่ะมันเป็นเมืองที่แห้งใช่ไหมเวลาหิมะตกลงมา snow มันก็ไม่เหมวมันก็ไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ไม่ไอซี่อ่ะมันก็เป็นฟลัฟฟี่อ่ะแบบสโนว์มันก็แบบนุ่มๆมันก็จะเป็นแบบที่สโนว์ดีที่สุดในโลกพวกเราชอบเที่ยวกันตอนแบบพระอาทิตย์ใกล้จะตกอ่ะแล้วมันเป็นโกลเด้นเอาท์ เป็นโกลเด้นเอาเวอร์ ใช่ เรามันไม่ใช่มนุษย์ตื่นเช้าแล้วเราจะเป็นคนมาเก็บแสงเย็น ซึ่งมันสวยมากจริงๆ เราไม่ได้จำเป็นต้องตื่นแต่เช้ามาเนอะเดี๋ยวเราจะไปซิลเวอร์เลคกันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ โอเคอีก14 นาทีถึง ฮัลโหลพี่มาเลยค่ะพรุ่งนี้นี่มันสวยมากนี่หนูไม่ยอมกลับบ้านกันเลยเนี่ย แต่พรุ่งนี้พี่ก็ไม่ทันอยู่ดี เพราะว่าพี่ไปไฟล์ดึกอ่ะ ไม่ใช่พี่ก็มาเช้าพี่บินคืนนี้เลย เอางี้ดีกว่ามันสวยมากใช่ไหมพี่เลยบอกให้อยู่ยูทาห์นานๆเงี้ย หนูก็เลยโทรไปเลื่อนที่โคโลราโดแล้ว มันมีหลายสีมากมันจะสวยกว่าโคโลราโดนะครับ จริงเหรอ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนเราสองคนอะตัดสินใจอยู่ที่นี่ You ต่อ always pick me up and let me down. We're spinning around, losing our minds. Damned if we do, damned if we don't, damned if we give in what we want. And I always pick you up and let you down. We're spinning around, losing our minds. Damned if we do, damned if we don't, damned if we give in what we want to what we want. นี่เรามีสมาชิกใหม่ค่ะ สมาชิกใหม่ นั่งสมาชิกใหม่หลับแล้วเหรอแม็กซีนเย้วันนี้มีแม็กซีนมาเที่ยวด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปไฮใกล้บ้าน ใช่ ชื่อว่า Butterfield Canyon นี่จะพาแม็กซีนไปด้วยคือแม็กซีนมาปลุกเพชรตั้งแต่เช้าเลยมาเลียมารอแล้วมนุษย์สองคนนี้ก็สายเหลือเกิน Maxine come here Come here say hi Hiนี่เราก็มีอุปกรณ์ของน้องนะคะ ก็มีสายจูงมีถุงเก็บอึแล้วก็มีขวดน้ำให้เขาด้วยโอเค let's go แม็กซีนนะคะก็เป็นเบสตี้อายุ1 ปีเพศผู้ค่ะไปดิไปกันเถอะ I look out across the water. I smell the salt and feel the breeze. But in my heart, I hear the calling of my old home, Tennessee. ตอนนี้ยังไปไม่ถึงไหนนะคะ เพราะว่าน้ำมันหมดเราต้องมาเติมน้ำมันก่อนแล้วก็หาเทรลเฮดไม่เจองงไปหมดแม็กรอนานแล้วอ่ะแม็กนะคะแอบมองอยู่ตรงนี้อยากไปเที่ยวแล้วใช่ไหมคือที่เนี่ยเพชรชอบมากเลยว่าสัตว์เลี้ยงที่เนี่ยค่อนข้างมีอิสระมีเสรีภาพไปไหนมาไหนก็ได้ แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ อยากให้ที่ไทยเป็นแบบนี้มากเลยคือแบบที่นี่คือการเลี้ยงสัตว์การที่จะมีสุนัขหรือแมว1 ตัวสัตว์เลี้ยงที่บ้านเนี่ยคือเขาให้ความสำคัญ
ให้ความเท่าเทียมเหมือนเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวเลยซึ่งแบบมันดีมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการดูแลการเอาใจใส่หรือว่าเขาก็จะมีประกันสำหรับสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะที่ cover ทุกอย่างต่างๆทำให้สบายเนี่ยก็พาไปหาสัตวแพทย์ใกล้บ้านได้เลยดีมากๆเลยแล้วก็สุนัขสามารถไปไหนมาไหนกับเราได้จะไปที่ห้างไปที่ร้านอาหารแม้แต่ขึ้นเครื่องบินนะคะหรือพาไปเดินป่าเดินเขาแบบเนี้ยก็คือทำได้หมดเลยแม้บางที่จะมีข้อห้ามนะเราก็ต้องอ่านเงื่อนไขให้ดีก่อน Who we to know where these rivers flow, or why the wind chooses when and where to blow. The sun is gonna rise each and every time, and I've still got Tennessee on my พร้อมยังคะโอเค let's go แถวนี้สวยมากเลยแฮปปี้ไหมคะคือสีแบบใบไม้ที่ร่วงกับสีขนเขาคือแบบมันเข้ากันมากอะแม็กคือเป็นหมาที่ถือว่าจูงง่ายนะเขาจะมีดื้อๆบ้างนะคะเหมือนแบบอยากจะดมนู่นนี่นั่นอ๋อ no ขนมปังนี่นะก็ว่าดมอะไรแต่โดยรวมคือถ้าเราเลี้ยงของให้เขามาเขาก็จะมาพร้อมไหมคะทั้งคนทั้งหมา พร้อมค่ะ เมื่อกี้เราถามคุณพี่เขาอยู่ตรงนี้ว่ามันมีทางไหนบ้างใช่ปะทางที่เราไปมันเป็นทางที่พี่เขาบอกว่าง่ายที่สุดประมาณ1 ไมล์แล้วก็ ชิล แบบรีแลกซ์อะพอไปถึงก็จะมีแหล่งน้ำแต่อีก2 ทางก็คือแบบสตีฟมากก็เลยเลือกที่จะไปทางนี้เพราะว่าเราพาหมามาด้วย ใช่ ใช่ มีแบบว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องดูแล แม็กซินนำทางเลย แม็กซิ่งไปเลยค่ะแม็กซิ่งไปเลยค่ะยังไม่ทันเดินเลยเราลงไปทิ้งที่ไหนอะเนี่ยไป ก็ถ้าน้องหมาอึนะคะอยู่ที่นี่ก็คือต้องเตรียมถุงเก็บอึไว้ด้วยกลิ่นดีค่ะสุขภาพดีค่ะใช้ได้เลยค่ะกลิ่นใช้ได้เลยค่ะแม่ก็ยังไม่ทันเริ่มเดินเลยอ่ะไม่ทำเงี้ยจะหาอะไรกบๆก่อนเพราะว่าอึเขาค่อนข้างเหลวเราไม่อยากจับตรงๆเอากี่อันนี่กี่ไม้กี่ไม้เอากี่ไม้เอากลับไปไว้ที่รถก่อน Knowing your body feels so tired to get out of bed. You put your heart on a letter to chase it away. Got sun and it's all because of you. Hey, what's gonna give? I just close my eyes and think of you when I'm sleeping with someone new. เราเดินมาจนสุดทางกันแล้วเขาบอกจะมีแหล่งน้ำนะคะใช่มันมีแหล่งน้ำจริงๆแต่เป็นแหล่งน้ำที่แบบเล็กมากนึกว่าจะมีเป็นบ่อน้ำว้าวมีคนขี่มอไซค์มา Are you which way are you going this way Okay hold on You're okay. I'm going up There you go. Where are you going Just right here, down the trail. Wow so cool Yeah. เจอนักขี่จักรยานวิบากเขาข้ามน้ำมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เชี่ย ยอดอ่ะเขาไปได้อ่ะ คือเขาไปได้เหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเป็นทางธรรมดาโว้ไปแล้วอะหายไปแล้วไปดูไหมเขาไปแล้วอะกลับมาแล้วค่ะ ทางนี้เดินง่ายมากเลย เดินตรงๆนะคะ แต่ฝุ่นเยอะนิดนึงไปไม่เอาไม่แวะค่ะไม่แวะไปเหนื่อยไหมหนูดูไม่เหนื่อยเลย มีแต่พบป้าๆเนี่ยที่เหนื่อย น้องแบบน่ารักมากเลยเพราะเวลาเดินถ้าเรา
คนใดคนหนึ่งไม่เดินตามมาเขาจะหยุดรอเขาก็จะหันไปมองรอคือแบบต้องไปด้วยกัน2 คน1 ตัวนะคะแล้วต้องไปเป็นทีมห้ามทิ้งกันออกมาแล้วหนูเก่งมากเลยตรงนี้สวยเนาะสรุปคือตรงนี้สวยสุดพูดเล่น แม็กซ์กินน้ำก่อนเดี๋ยวมากินน้ำก่อนเอาน้ำในเป้เลยค่ะปานไงคะป้าเหนื่อยไหมคะเที่ยวนี้โอเคเนาะง่ายมาก let's go พาแม็กกลับบ้าน Remember the good days. I wish that we could go back. เขาไปไหนอะ I know I'm not perfect, but please give me a try. I'm sorry. เป็นไงบ้างคะ สบายเข้าใจคำว่าปลดทุกข์ที่แท้จริง แฮปปี้มาก วิวห้องน้ำคือดีมาก ห้องน้ำวิวหลักล้านอะไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทอะดีจริงๆ เช็ดหรือเปล่า ไม่ชู Give me a chance. Yeah, baby, try. Just one more night, then make up your mind. Please don't say that it's goodbye. If you just believe it, I know we can make it. บอกเลยว่าปังไม่ไหวจะต้องจอดรถอีกแล้ว สวยมากตรงนี้สวยมากคือเราพยายามตามหาสีแดงเนี่ยสีแดงเริ่มมาแล้วอะตรงฝั่งนู้นนะคะเฮ้ยสวยมากเป็นลมสวยมาก We used to be strong, love. Don't forget where you're coming from. A heart like that, don't give up that easily. I wanna see you be mad, yeah, get mad at me. I'm sorry for making you feel like you're not good enough, 'cause you're the best, you know. I'm sorry for making you feel like you're not good enough. มันสวยมากเลยอะตรงนี้เรียกว่า Deer Creek นะคะถ่ายยังไงก็ไม่สวยเหมือนตาเห็นอะคือเรารู้สึกว่ามันสวยมากจริงๆแต่พอถ่ายมาแล้วมันก็ดรอปลงนิดนึงอะอยากให้ทุกคนมาดูด้วยตาตัวเองอะคือแบบมันดีมากอะตอนนี้ก็เกือบ6 โมงแล้วแต่แบบโชคดีมากเลยว่าฟ้ากลับมาใสเมื่อกี้คลาวดี้เบาๆนะคะข้างหลังเพชรนี่คือมันมีหลายสีมากทั้งสีเขียวสีแดงสีเหลืองสีส้มมันไล่สีกันไปเลยอะดีมากอะบอกเลยว่าแถว Salt Lake City มีอะไรดีกว่าที่คุณคิดเพราะเพชรก็ไม่คิดเหมือนกันนี่เป็นอะไรที่แบบออฟแพลนมากไม่คิดว่าจะมาอยู่พักเมืองนี้ด้วยแล้วก็ตัดสินใจอยู่ต่อ อีก1 วันเดี๋ยวเราจะไปจุดที่เรามาร์กไว้กันต่อต้องขอบคุณพี่อุ๊บมากนะคะที่ส่งโลเคชั่นมาให้สวยมากจริงๆแฮปปี้ไหมคะวันนี้แฮปปี้มากค่ะ เวลาไปเที่ยวเนี่ย การที่มันไม่ได้แพลนหรือว่าการที่มันมีอะไรที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางมันคือความสุข ใช่โดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวเนาะบางทีไม่ต้องไปถึงจุดหมายแต่ระหว่างทางอ่ะมันดีอ่ะเราชอบโมเมนต์แบบดีมากว้าวที่นี่บอกเลยว่ามันเหนือความคาดหมายจริงๆมันไม่ได้อยู่ในแพลนของเราตั้งแต่แรกแต่กลับเป็นเมืองที่ทำให้เพดาประทับใจที่สุดในทริปนี้เลยทั้งใบไม้เปลี่ยนสีที่พีคสุดๆในช่วงที่มามันสวยมากๆสวยจนภูเขาก็สวยจนเหนื่อยอ่ะอากาศที่เป็นใจไม่ร้อนไม่หนาวเกินไปมิตรภาพดีๆจากทุกคนที่เราพบเจอทำให้บางครั้งอ่ะเราลืมจุดหมายปลายทางไปชั่วขณะเลยเพราะว่าระหว่างทางมันดีมากจริงๆแล้วเจอกันใหม่นะคะ Salt Lake City พรุ่งนี้ก็จะกลับสู่แพลนเดิมก็คือไปเทลลูไลท์นั่นเองหลังจากOAมา2 วัน พรุ่งนี้เราก็จะขับรถอีกประมาณ6 ชั่วโมง ใช่ ตอนนี้ขับมาแล้ว 2,317 ไมล์เก่งมากค่ะ ไม่ได้หวยนะ เดี๋ยวเจอกันค่ะโคโลราโด
เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อแล้วค่ะวันนี้ หลังจากออกจากแพลนมา 2 วัน เต็มๆ แล้วเราก็จะกลับเข้าแพลนเดิมของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่เทลลูไลท์โคโลราโด ขับรถประมาณ 6-7 ชั่วโมงเนอะ ใช่ประมาณ6 ชั่วโมง ใช่สนุกไหมคะ สนุกมากค่ะ ไม่อยากจากเลย บ้านหลังที่2ของเรา เราดีใจที่แบบว่าเหมือนพาเพชรมาแล้วเพชรชอบเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอย่างที่บอกว่าพอพูดถึงซอลเลย์ซิตี้หรือพูดถึงยูทาห์คนก็จะไม่ได้นึกถึงว่ามันเป็นยังไงมันเป็นทะเลทรายหรือเปล่ามันมีอะไรให้เที่ยวหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วแบบที่นี่มีอะไรให้ทำแบบเยอะโคตรมันมีความหลากหลาย มันมีทั้งหน้าร้อนมากๆหน้าหนาวฤดูหนาวมากติดลบแล้วก็ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีคือมีเยอะมากจริง แต่แบบประทับใจใบไม้เปลี่ยนสีรอบนี้มากแล้วทุกคนบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบสวยที่สุดปีนี้ ใช่ คือที่นี่ ใช่ ชนะเลิศแล้วเราก็แบบดัน มา ได้ ที่ มา นี่ พอดี ใช่ ตอนที่เวลามันแบบเหมาะสมที่สุดอะคือแบบแฮปปี้มาก ถ้าสมมติใครมีแบบโอกาสมาซอลเลกอะคือควรมามาก ดีงามมากก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเราจะแวะอีกหนึ่งจุดก็คือเราจะไปถ่ายรูปที่บ้าน บ้านอา บ้าน ร์ อัพใช่ ไม่ไกลเนอะ ไม่ไกลค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะบาย The sun's going down as I try to make my way through the crowd. Feeling alive, I love being by your side. It makes me shine. We got one summer, so let's make it count. You make me feel like everything's alright. Let's dance our problems away in the night. Love being right next to you. You'll be on my mind. I'll be dreaming about this till the end of time. We are young, we are free, down for the ride. Might be over tomorrow, but we got to stay forever. You'll be on my mind. I'll be dreaming about this till the end of time. We are young, we are free, down for the ride. Might be over tomorrow, but we got to stay forever. เหมือนเราโดนหลอก มันไม่ใช่ 2.5 ตอนนี้ 2.9 แล้วมันยังไม่ถึงเลยดูพื้นรองเท้าก็เน่าหกล้มโอ้มันมีซอสมันจะหยด